เนี่ยจุดพักแล้วใช่ใช่แล้วที่นู่นมีป่ะโอ๊ตไม่มีเนี่ยห้องน้ำระหว่างทางดีนั่นแหละไอตูบอย่าไปเรียกเดี๋ยวมันก็ไปอีกโอ๊ตอย่าไปอีกตามไปอีกดูแลมากอีกแต่ว่าแล้วลูกผู้ชายโอ้มันต้องง่ายๆเลยนะใช่ป่ะดูแบบง่ายนั่นรอบนี้ไอ OCL ชื่ออะไรนะ OCL คืออะไรก่อนคืออะไรไหนเนี่ยอุ้ยสวยนู่นผานังดำนู่นอันนู้นผานังดไอ้ที่พี่โอถ่ายรูปนะแต่ยังำไม่เห็นเลยนู่นไม่ใช่อันนั้นหูหมวกอันนี้ผานังดำอีกเส้นหนึ่งเห็นละอันนี้มันเนี่ยลงไปแล้วก็ถึงแล้วเหรอมันไม่เย็นแล้วอ่ะเท่าไหร่เพราะไอ้ตรงเนี้ยนี่ดูตรงนั้นแม่งลื่นว่ะเหลี่ยมนู้นอ่ะแต่ต้องซื้อไม้เพิ่มอ่ะนี่นะลงไปแล้วข้างบนเขาเสียงดังเลยลุยน้ำดิฮะเจอผักกุ้งเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นใช่ถึงน้ำนั่นไม่เป็นไรอัดวิดีโออยู่อะไรใดสำหรับในเย็นนี้ปะขึ้นเลยฮะก็นี่อ่ะไม่งงเหมือนกันนะลืมงงเลยกู
ติดไปข้างหน้าติดข้างหลังมันจะไปดันตัวไงล่ะไปเก่งว่ะทางนั้นคือทางไหนก็ไม่รู้อะถึงแล้วข้างหน้านิดเดียวบอกแล้วว่านิดเดียวเดินตามไปดิเดินทางที่มีทางดิอุ้ยแค่เสียงแม่งก็แบบนี่นะคราวที่แล้วคือแบบส่องป้องมากเฮ้ยนี่ยังน้อยลงนะน้อยลงจากวันก่อนนะแต่เยอะกว่าครั้งแรกแต่ว่าไม่เยอะแบบคือมันไม่เต็มขามันไม่เต็มขาโหเก่งยังนี่ของวางไว้ตรงนี้ก็ได้เยอะกว่าตอนที่เอามาวันนั้นหน่อย